สวัสดีครับเพื่อนๆผู้แสวงหาความรู้และเหล่านักรบแห่งแสงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iDream วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สำคัญมากและอาจเป็นต้นเหตุของความเหนื่อยล้าที่คุณกำลังเผชิญอยู่โดยไม่รู้ตัวเคยไหมครับที่บางครั้งเราคุยกับใครบางคนจบแล้วรู้สึกเหนื่อยเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งอาทิตย์หรือเดินเข้าไปในห้องด้วยความสดใสแต่กลับเดินออกมาด้วยความห่อเหี่ยวและวิตกกังวลสิ่งที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่ว่าคุณอ่อนไหวเกินไปแต่นั่นคือหลักฐานว่าคุณกำลังถูกกัดกินพลังงานครับในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องพลังงานแวมไพร์ Energy Vampires ผ่านภูมิปัญญาที่ได้รับจากการสำรวจจิตใต้สำนึกกว่า4ทศวรรษของ Dolores Cannonเราจะไปทำความรู้จักกับเหล่าผู้ล่าในคราบคนใกล้ตัวและที่สำคัญที่สุดเราจะเปิดเผยเทคนิคลับการสร้างเกราะกระจกที่จะช่วยให้คุณทวงคืนอธิปไตยเหนือพลังงานของตัวเองและกลายเป็นป้อมปราการที่ไม่มีใครทำร้ายได้ถ้าพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อให้กลายเป็นดวงอาทิตย์ที่สว่างไสวแล้วไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับคำเตือนข้อมูลที่เรากำลังจะเปิดเผยนี้กล่าวถึงรูปแบบการโจมตีที่พบบ่อยที่สุดและแฝงเร้นที่สุดที่คุณจะได้เผชิญมันคือการโจมตีที่เกิดขึ้นในออฟฟิศของคุณในบ้านของคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งกับคนที่คุณรักมันไม่ทิ้งรอยฟกช้ำไม่ทำให้กระดูกหักแต่มันแค่สูบพลังงานไปจากคุณเคยคุยจบแล้วรู้สึกเหมือนต้องนอนพักสัก1 สัปดาห์ไหมคุณเคยเดินเข้าไปในห้องด้วยความรู้สึกสดชื่นแล้วเดินออกมาด้วยความรู้สึกว่างเปล่าวิตกกังวลและเศร้าอย่างอธิบายไม่ได้ไหมคุณเคยรู้สึกถึงความสะพรึงกลัวที่คืบคลานเข้ามาเมื่อชื่อของใครบางคนปรากฏขึ้นบนโทรศัพท์ของคุณไหมนี่ไม่ใช่จินตนาการของคุณนี่ไม่ใช่ว่าคุณอ่อนไหวเกินไปแต่นี่คือหลักฐานของฉากอาชญากรรมทางจิตคุณถูกกัดกินเข้าให้แล้ว4 ทศวรรษของ Dolores Cannon ในการสำรวจจิตใต้สำนึกได้เผยความจริงที่น่าขนลุกว่าโลกแห่งพลังงานคือป่ารกชัดและมีผู้ล่าอยู่ในนั้นพวกเขาไม่ต้องการเงินของคุณไม่ต้องการทรัพย์สินของคุณแต่พวกเขาต้องการแสงสว่างของคุณพวกเขาต้องการพลังชีวิตของคุณเธอเรียกพวกเขาว่าพลังงานแวมไพร์และในโลกที่วุ่นวายยุคปัจจุบันพวกเขากำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นพวกเขาคือเหตุผลที่มองไม่เห็นอันดับหนึ่งที่ทำให้กลุ่มผู้ไวต่อพลังงาน Empaths เหล่าเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว Star Seeds และผู้ปฏิบัติงานแห่งแสง Light Workers จำนวนมากรู้สึกเหนื่อยล้าหมดไฟและล้มเหลวในภารกิจของตนวันนี้เราไม่ได้มานำเสนอคำพูดสวยหรูเราไม่ได้มาบอกให้คุณคิดบวกแต่เรากำลังจะเปิดตำราของผู้ล่าเราจะระบุตัวตนของพวกเขาเราจะชำแหละวิธีการของพวกเขาและจากนั้นเราจะเปิดเผยการโต้กลับขั้นสุดยอดของ Dolores Cannon นั่นคือเทคนิคการสร้างเกราะป้องกันที่เป็นความลับซึ่งส่งพลังและได้ผลอย่างยิ่งมันไม่ได้แค่ปกป้องคุณแต่มันทำให้คุณล่องหนไปจากสายตาของพวกเขาด้วยนี่ไม่ใช่คู่มือพัฒนาตนเองทางจิตวิญญาณแต่นี่คือการสรุปแผนการอยู่รอดสำหรับสงครามที่คุณไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังร่วมรบอยู่ในการจะเอาชนะศัตรูคุณต้องสามารถระบุตัวตนของพวกเขาในสนามรบให้ได้ก่อนพลังงานแวมไพร์คือเจ้าแห่งการปลอมตัวพวกเขามักจะปรากฏตัวในคราบของเพื่อนสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานแต่ร่องรอยทางพลังงานของพวกเขานั้นชัดเจนจนพลาดไม่ได้จากการบำบัดหลายร้อยครั้งวิธีการของพวกเขาสามารถจำแนกออกเป็น4 ประเภทผู้ล่าหลักเมื่อผมอธิบายถึงพวกเขาคุณน่าจะเห็นใบหน้าที่คุณรู้จักอย่ารู้สึกผิดให้รู้สึกถึงความกระจ่างชัดการรับรู้คือก้าวแรกสู่เสรีภาพผู้ล่าประเภทที่1แวมไพร์ผู้สวมบทเหยื่อนี่อาจจะเป็นประเภทที่พบบ่อยและร้ายกาจที่สุดพวกเขาหากินกับความเห็นอกเห็นใจและความปรารถนาโดยสัญชาตญาณของคุณที่จะช่วยผู้อื่นวิธีการของพวกเขาคือพวกเขาดำรงอยู่ในสภาวะวิกฤตตลอดกาลโลกของเขาคือละครน้ำเน่าที่ไม่จบสิ้นของความโชคร้ายความไม่ยุติธรรมและดราม่าพวกเขาไม่ได้มองหาทางออกแต่พวกเขามองหาผู้ชมวลีประจำตัวของเขาคือทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันตลอดเลยหรือไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังเผชิญอยู่หรอกความรู้สึกของคุณหลังจากการมีปฏิสัมพันธ์คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์หนักดึ้งและมักจะมีความรู้สึกผิดอย่างลึกซึ้งที่ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขาได้คุณเพิ่งจะถ่ายโอนพลังชีวิตอันล้ำค่าของคุณไปเติมเชื้อเพลิงให้กับวงจรดราม่าของพวกเขาจะรู้สึกดีขึ้นชั่วคราวส่วนคุณจะรู้สึกว่างเปล่าผู้ล่าประเภทที่2
แวมไพร์จอมบงการและหลงตัวเองประเภทนี้ก้าวร้าวมากกว่าพวกเขาหากินกับความสนใจและปฏิกิริยาทางอารมณ์ของคุณพวกเขาต้องการเป็นศูนย์กลางของจักรวาลวิธีการของพวกเขาสร้างดราม่าชวนทะเลาะและใช้การปั่นหัวการข่มขู่และการทำให้รู้สึกผิดเพื่อให้คุณเสียหลักและพุ่งความสนใจไปที่พวกเขาเพียงคนเดียวพวกเขาจะปั่นหัวคุณแก๊สไลท์ทำให้คุณสงสัยในสติสัมปชัญญะของตัวเองทุกการสนทนาจะกลายเป็นเรื่องของพวกเขาความสำเร็จของพวกเขาปัญหาของพวกเขาความคิดเห็นของพวกเขาวลีประจำตัวของพวกเขาคือเธออ่อนไหวเกินไปน่ะหลังจากที่เขาด่าคุณหรือทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเธอความรู้สึกของคุณคือคุณรู้สึกวิตกกังวลตัวเล็กสับสนและหวาดระแวงตลอดเวลาราวกับว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเปลือกไข่คุณใช้เวลาหลายชั่วโมงวนเวียนอยู่กับบทสนทนาในหัวเพื่อหาว่าคุณทำอะไรผิดพลังงานของคุณถูกสูบไปเพื่อปรนเปรออีโก้ที่ไม่มีวันอิ่มของพวกเขาผู้ล่าประเภทที่3แวมไพร์นักวิจารณ์หรือนักตัดสินประเภทนี้หากินกับความภาคภูมิใจในตนเองของคุณเป้าหมายของพวกเขาคือทำให้คุณรู้สึกด้อยกว่าเพื่อให้พวกเขารู้สึกเหนือกว่าวิธีการของพวกเขาคือพวกเขาเชี่ยวชาญในการชมแบบประชดประชันการให้คำแนะนำที่ไม่มีใครขอและการวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องพวกเขาจะชี้ข้อบกพร่องของคุณเพื่อหวังดีต่อคุณวลีประจำตัวของพวกเขาคือที่ฉันพูดแบบนี้เพราะฉันเป็นห่วงเธอนะแต่ว่าหรือแน่ใจเหรอว่าจะใส่ชุดนั้นจริงๆความรู้สึกของคุณคือความมั่นใจของคุณดิ่งหวบคุณรู้สึกไม่มั่นคงละอายและเต็มไปด้วยความสงสัยในตนเองพวกเขาเพิ่งจะกัดกินพลังของคุณไปทิ้งให้คุณรู้สึกอ่อนแอและบกพร่องผู้ล่าประเภทที่4แวมไพร์นักสอบสวนผู้ล่าประเภทนี้หากินโดยการละเมิดขอบเขตของคุณและทำให้คุณต้องคอยตั้งรับวิธีการของพวกเขาคือพวกเขาถามคำถามที่จู้จี้จุกจิกขุดคุยและมักจะไม่เหมาะสมพวกเขานินทาเพื่อพยายามรีดข้อมูลออกไปบทสนทนาของพวกเขาให้ความรู้สึกเหมือนการซักฟอกมากกว่าการพูดคุยวลีประจำตัวของพวกเขาคือแต่ทำไมล่ะทำไมเธอทำแบบนั้นแน่ใจเหรอเขาว่ายังไงบ้างแล้วยังไงต่อคุณรู้สึกเหมือนถูกแฉถูกต้อนเข้ามุมและเหนื่อยล้าทางจิตใจราวกับว่าจิตใจของคุณถูกรื้อค้นกระจุยกระจายเหยื่อผู้บงการนักวิจารณ์นักสอบสวน4ใบหน้าของผู้ล่าคนเดียวกันเพื่อจะเข้าใจการโจมตีคุณต้องเข้าใจระบบป้องกันของตัวเองก่อนงานของโดโลเรส แคนนอนยืนยันถึงการมีอยู่ของสนามพลังงานของมนุษย์หรือที่มักเรียกว่าออร่าอย่างสม่ำเสมออย่าคิดว่ามันเป็นกลุ่มก้อนเมฆสีรุ้งที่ลึกลับแต่ให้คิดว่ามันคือระบบภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณของคุณออร่าที่แข็งแรงและสดใสเป็นเหมือนผนังเซลล์ที่แข็งแกร่งมันมีลักษณะกลึงผ่านได้ซึ่งอนุญาตให้ความรักพลังบวกและพลังงานความถี่สูงไหลผ่านเข้าออกได้แต่โดยธรรมชาติแล้วมันจะขับไล่และเบี่ยงเบนพลังงานที่ต่ำและหนาแน่นกว่าเช่นความกลัวความอิจฉาและการวิพากษ์วิจารณ์คำพูดจากการบำบัดสนามพลังงานของคุณคือช่องทางสื่อสารแรกของคุณกับจักรวาลมันเป็นทั้งเครื่องส่งสัญญาณและเครื่องรับสัญญาณมันบอกทุกสิ่งรอบตัวคุณว่าคุณคือใครคุณจะยอมรับอะไรได้บ้างและการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดซอร์สของคุณแข็งแกร่งเพียงใดสนามพลังที่แข็งแกร่งคือการประกาศอธิปไตยเหนือตนเองแล้วถ้าเราทุกคนมีระบบป้องกันตามธรรมชาตินี้ทำไมการโจมตีเหล่านี้ถึงผ่านเข้ามาได้คำตอบคือโลกของคนส่วนใหญ่นั้นเต็มไปด้วยรูโหว่จิตเหนือสำนึกอธิบายว่ารูหรือรอยร้าวในออร่าของเราเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมั่วๆแต่มันถูกสร้างขึ้นจากภายในสู่ภายนอกความรู้สึกผิดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทำให้เกิดรอยร้าวมันส่งสัญญาณออกไปว่าฉันสมควรถูกทำโทษซึ่งเป็นการเชิญชวนแวมไพร์นักวิจารณ์เข้ามาการขาดความภาคภูมิใจในตนเองทำให้เกิดรูโหว่ขนาดใหญ่มันส่งกระจายเสียงว่าฉันยังดีไม่พอทำให้คุณกลายเป็นเป้าหมายหลักของแวมไพร์จอมบงการการไม่เต็มใจที่จะตั้งขอบเขตทำให้สนามพนังอ่อนแอและพรุนมันกรีดร้องว่าความต้องการของฉันไม่สำคัญหรอกเอาสิ่งที่เธอต้องการไปได้เลยซึ่งเป็นการเชื้อเชิญแวมไพร์ผู้สวมบทเหยื่ออย่างเปิดเผยความกลัวความขัดแย้งที่ฝังลึกทำให้โลกของคุณเปราะบางมันส่งสัญญาณว่าฉันจะไม่สู้กลับซึ่งแวมไพร์นักสอบสวนจะมองเป็นเป้าหมายที่เขียวง่าย
เมื่อพานานแวมไพร์ตรวจพบรอยร้าวในออร่าของคุณพวกเขาจะเกาะติดกับมันโดยไม่รู้ตัวหรือในกรณีที่หาได้ยากคือตั้งใจเกาะติดพวกเขาเห็นมันเป็นการพุ่งออกมาของหนวดทางพลังงานสายสัมพันธ์หรือตะขอมันเหมือนกับสายสีดำเหนียวๆที่มาจากจุดจักระแสงอาทิตย์ของพวกเขาและเกี่ยวเข้ากับจุดอ่อนในสนามพลังของอีกคนโดยตรงและจากนั้นการสูบพลังก็เริ่มขึ้นพลังชีวิตลมปราณและแม้แต่แสงสว่างแห่งดวงวิญญาณของบุคคลนั้นจะถูกดึงกลับผ่านสายนั้นแวมไพร์จะรู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่านเป็นการเติมเต็มความว่างเปล่าของตัวเองชั่วคราวส่วนเหยื่อจะรู้สึกถึงการสูญเสียพลังอย่างกระทันหันและรุนแรงนี่คืออาชญากรรมทางจิตมันคือความสัมพันธ์แบบปรสิตพวกเขาไม่สามารถสร้างแสงสว่างของตัวเองได้จึงเรียนรู้ที่จะขโมยจากผู้อื่นคุณเคยสัมผัสสายสัมพันธ์เหล่านี้มันคือความรู้สึกที่หยุดคิดถึงใครบางคนไม่ได้มันคือความรู้สึกที่วนเวียนอยู่กับบทสนทนาแย่ๆคุณกำลังรู้สึกว่าตะขอยังคงติดอยู่ในสนามพลังงานของคุณและยังคงสูบพลังคุณต่อไปแม้ว่าการพูดคุยจะจบลงไปนานแล้วก็ตามเพราะเทคนิคที่โดโลเรสได้รับมานั้นไม่ได้แค่ปะรูโหว่แต่มันทำให้ป้อมปราการทั้งหมดของคุณไม่สามารถทะลุทะลวงได้พิธีการที่โดโลเรสแคนนอนได้รับมาไม่ใช่เรื่องของการป้องกันแต่มันคือเรื่องของอธิปไตยเหนือตนเองมันไม่ใช่ฟองสบู่แต่มันคือป้อมปราการมันคือเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่ใช้เป็นอาวุธซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวเพื่อทวงคืนพลังงานของคุณปกป้องแสงสว่างของคุณและทำให้คุณกลายเป็นแหล่งอาหารที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ล่าคนใดก็ตามมันถูกเรียกว่าพิธีการเกราะกระจก Mirror Shield Protocol ทำไมต้องเป็นกระจกเพราะโล่ธรรมดาทำได้แค่บล็อกซึ่งมันกำหนดให้คุณต้องใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษามันไว้อย่างไรก็ตามเกราะกระจกนั้นแตกต่างออกไปมันไม่ต้องใช้ความพยายามเลยมันไม่ได้แค่บล็อกการโจมตีแต่มันสะท้อนพลังงานของผู้ล่ากลับไปยังตัวเขาโดยตรงนี่ไม่ใช่การกระทำที่ก้าวร้าวแต่นี่คือการกระทำแห่งความยุติธรรมสากลมันบีบให้แวมไพร์ต้องเผชิญกับพลังลบของตัวเองมันคือครูผู้สอนที่ยิ่งใหญ่และมันทำให้เขาเรียนรู้อย่างรวดเร็วว่าการโจมตีคุณนั้นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและไร้ประโยชน์ตอนนี้เรามาสร้างโลกของคุณกันนี่เป็นกระบวนการที่นำไปใช้ได้จริงและลงมือทำจริงทำตามขั้นตอนเหล่านี้และฝึกฝนทุกวันขั้นตอนที่ 1 การจดจำและคำสั่งตัวจุดชนวนนี่คือช่วงเวลาแห่งความตระหนักรู้ช่วงเวลาที่คุณกำลังคุยกันและรู้สึกถึงความรู้สึกที่พลังถูกสูบไปอันคุ้นเคยอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวอย่าโต้เถียงเพียงแค่ในพื้นที่ส่วนตัวในใจคุณให้รับรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นมองเห็นผู้ล่าตามที่เขาเป็นจริงๆจากนั้นออกคำสั่งที่มั่นคงและเงียบเชียบในใจให้มันพุ่งขึ้นมาจากแก่นแท้ของตัวคุณคำพูดนั้นง่ายมากแต่ความตั้งใจนั้นต้องเด็ดขาดพูดออกมาดังๆว่าพลังงานของฉันเป็นของฉันเองหรือพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปว่าพลังงานของฉันเป็นของฉันเองนี่คือตัวจุดชนวนนี่คือคุณที่กำลังทวงกุญแจสู่อาณาจักรของคุณคืนมาขั้นตอนที่ 2 การตัดขาดการตัดสายสัมพันธ์ทันทีหลังจากสั่งคำสั่งคุณต้องตัดการเชื่อมต่อที่มีอยู่ทั้งหมดจินตนาการถึงดาบอันสง่างามที่ทำจากแสงสีขาวบริสุทธิ์ที่ร้อนแรงปรากฏขึ้นในมือคุณในจังหวะเดียวที่รวดเร็วและทรงพลังให้กวัดแกว่งดาบนี้ไปรอบๆร่างกายคุณมองเห็นมันเฉือนผ่านทุกสายสีดำเหนียวๆที่เกี่ยวติดอยู่กับคุณรู้สึกถึงความเบาสบายและการผ่อนคลายในทันทีคุณเพิ่งจะหยุดการรั่วไหลของพลังงานได้แล้วขั้นตอนที่ 3 การเปิดใช้โล่การสร้างป้อมปราการหายใจเข้าลึกๆจินตนาการถึงจุดแสงสีทองที่สว่างไสวตรงกลางหน้าอกของคุณซึ่งก็คือจักระหัวใจของคุณในการหายใจออกครั้งถัดไปให้มองเห็นจุดแสงนี้ระเบิดออกมาด้านนอกและสร้างทรงกลมพลังงานที่สมบูรณ์และไร้รอยต่อขึ้นรอบตัวคุณทันทีขยายออกไปประมาณ1ช่วงแขนในทุกทิศทางมันแข็งแกร่งมันทรงพลังและมันคือพื้นที่ของคุณตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญด้วยความคิดที่จดจ่อจงตั้งจิตให้ผิวผืนด้านนอกของทรงกลมนี้กลายเป็นกระจกที่สมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐิแบบ360องศามองเห็นมันพื้นผิวโครเมียมเหลวที่ส่องประกายมันขัดเงามากจนไม่มีเงาสะท้อนของมันเองแต่มันจะแสดงเฉพาะสิ่งที่อยู่ภายนอกเท่านั้นรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวที่สมบูรณ์แบบความมั่นคงที่ไม่มีใครแตะต้องได้ป้อมปราการของคุณถูกสร้างขึ้นแล้วขั้นตอนที่ 4 การส่งสัญญาณเชิงรุกการเป็นดั่งดวงอาทิตย์
จากภายในเริ่มต้นเติมทรงกลมกระจกของคุณอย่างมีสติด้วยพลังงานความถี่สูงสุดที่คุณสามารถสร้างได้เติมมันด้วยความซาบซึ้งความรักที่ไร้เงื่อนไขและความสุขพลังงานความถี่ต่ำใดๆก็ตามที่มากระทบเกราะกระจกมันไม่สามารถเข้ามาได้เพราะความถี่ไม่ตรงกันมันจะถูกสะท้อนกลับไปยังผู้ส่งในทันทีและโดยอัตโนมัติคุณยังคงอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของคุณแผ่ซ่านแสงสว่างของคุณโดยไม่มีใครแตะต้องได้แวมไพร์ที่ได้ลิ้มรสเพียงพลังงานอันขมขื่นของตัวเองจะหมดความสนใจไปเองคุณเพิ่มจะกลายเป็นมื้ออาหารที่แย่มากสำหรับพวกเขาคุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปคุณคือป้อมปราการคุณคือดวงอาทิตย์คุณมีอธิปไตยเหนือตนเองพิมพ์คำว่าพลังงานของฉันเป็นของฉันเองให้สิ่งนี้เป็นเสียงโห่ร้องรบของเราเป็นเพลงสรรเสริญของผู้ที่มีอำนาจในตนเองเรากำลังเปล่งประกายและไม่มีใครแตะต้องได้ขอบคุณที่คุณทวงคืนพลังของคุณกลับมาก่อนจะจากกันในวันนี้เรามาทบทวนหัวข้อสำคัญที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันครับการระบุตัวตนผู้ล่าเราได้ทำความรู้จักกับแวมไพร์พลังงานทั้ง4ประเภทไม่ว่าจะเป็นผู้สวมบทเหยื่อจอมบงการนักวิจารณ์หรือนักสอบสวนการรู้เท่าทันคือด่านแรกของเสรีภาพครับความเข้าใจเรื่องออร่าเราเข้าใจแล้วว่ารอยร้าวในเกราะป้องกันของเรามักเกิดจากบาดแผลในใจที่เรายังไม่ได้เยียวยาซึ่งเป็นตัวดึงดูดผู้ล่าเข้ามาพิธีการเกราะกระจก Mirror Shield Protocol ซึ่งประกอบด้วย4ขั้นตอนสำคัญคือการจดจำและออกคำสั่งประกาศว่าพลังงานของฉันเป็นของฉันเองการตัดขาดใช้ดาบแห่งแสงตัดสายสัมพันธ์ที่เหนียวเหนอะหน้าออกไปการเปิดคาร์บอนเนสนาเกาะสร้างสงกลมกระจก360องศารอบตัวเพื่อสะท้อนพลังลบกลับไปการแผ่รังสีเชิงรุกเติมเต็มพลังงานความถี่สูงภายในเกราะจนคุณกลายเป็นดั่งดวงอาทิตย์จำไว้นะครับว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของใครแต่คุณเกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่างพลังงานของคุณคือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดจงดูแลและปกป้องมันด้วยความรักและความเด็ดขาดหากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ประกาศอธิปไตยของคุณด้วยคำว่าพลังงานของฉันเป็นของฉันเองไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันพลังอำนาจในตัวคุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ